เช้าวันนี้นะครับอยากจะไปเริ่มเรื่องของการเตือนภัยกันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเกิดเหตุในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพายุฝนลมแรงนะครับทำให้อาคารบ้านเรือนนั้นไม่ปลอดภัยนะครับล่าสุดที่เกิดขึ้นที่สัตหีบชลบุรีครับพังทั้งแถบเลยนะครับอันนี้เป็นทาวน์เฮาส์ครับที่ปลูกติดกันเสียหายไป4หลังครับแทบไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่ไม่ใช่โครงสร้างการต่อเติมนะครับแต่ว่าเป็นทาวน์เฮาส์ที่ปลูกอยู่แล้วแล้วก็ปลูกติดกัน4หลังเนี่ยแหละครับแล้วเวลามันพังเนี่ยมันพังคลื่นลงมาทั้ง4หลังไปพร้อมกันเลยนะครับชาวบ้านบอกครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีฝนตกแล้วก็มีลมกระโชกแรงนะครับก่อนที่จะได้ยินเสียงตัวอาคารเนี่ยมันดังขึ้นมาหลังจากนั้นเสร็จหลังคามันก็เริ่มร่วงลงมาครับเห็นไหมครับที่กล้องมือถือที่เขาถ่ายเนี่ยยังเอาลงมาเลยนะแล้วก็ถ่ายขึ้นไปแล้วจากนั้นก็เห็นภาพนี้ฮะโอ้โหคลื่นเลยครับเสร็จหลังคาร่วงลงมาก็เลยตะโกนบอกคนในบ้านก่อนฮะไอ้รอบแรกเนี่ยตะโกนบอกคนในบ้านที่อยู่ทั้ง4หลังนี้ครับให้ออกมานะครับแล้วจากนั้นชายคาของบ้านทั้ง4หลังเลยครับมันก็ร่วงพรวดให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นะครับถล่มทั้งแถบเลยฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงของ1ทุ่มครับของคืนวันที่4สิงหาคมนะครับวันพระราชบดีที่ผ่านมาภายในซอยวัดเขาน้อยอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับพอเกิดเหตุปุ๊บเทศบาลเมืองสัตหีบก็ส่งเจ้าหน้าที่กองช่างลงมาสำรวจในที่เกิดเหตุในความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้รถของการไฟฟ้ามาก่อนเลยนะครับเพื่อช่วยเอาสิ่งปลูกสร้างที่ถล่มในที่เกิดเหตุออกนะครับแล้วจากนั้นก็ห้ามไม่ให้บุคคลทั้งภายในบ้านบุคคลภายนอกเข้าไปยังตัวอาคารเพราะว่ายังไม่มั่นใจกับโครงสร้างอาคารว่ามันอาจจะถล่มลงมาอีกหรือเปล่านะครับเพราะเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอาคารเก่าอายุเกือบ30ปีแล้วนะครับหลังคาด้านบนมันรั่วอยู่บ้างก็ติดต่อช่างเขาแต่ช่างเขาก็ยังไม่ได้มาดำเนินการให้พอดีวันนั้นก็ฝนตกลงมาพอหยุดระยะก็มีเสียงดังออกไปกันถ้าสมมติว่าคนที่อยู่ด้านหน้าเขาก็แจ้งบอกให้ออกข้างหลังเพราะเห็นมันเริ่มจะยุบลงมาแล้วก็อยู่ในสภาพแบบนี้ชาวบ้านเขาเข้าบ้านไม่ได้แล้วนะครับในช่วงเย็นวานนี้ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสัตหีบก็ลงพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็ประสานกองช่างไปสำรวจโครงสร้างอาคารว่ามีความปลอดภัยหรือเปล่านะครับและนอกจากนั้นก็ยังมีการมอบเงินและสิ่งของเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้นส่วนการช่วยเหลือตามระเบียบราชการเดี๋ยวสรุปความเสียหายแล้วก็จะมีการช่วยเหลือในสัปดาห์นี้กันต่อครับ